โทรมาเรื่อยยอเลยนะนางเด็กนั้นเมื่อคืนมันไม่ได้กลับบ้านทั้งคืนมันต้องกำลังวางแผนอะไรอยู่แน่โทรหาเธอทำไมยังไงเธอก็ไม่รับสายอยู่ดีน้องเด็กเว้นพอมันกลับมาฉันจะหักคอมันให้ดูพอได้แล้วขอเสียทีเรายังไม่รู้เลยว่านี่จะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายนางเด็กเหลือขอในที่สุดก็รู้จักกับมาเสียทีนะคุณชายลองเว้ยพี่เคยคุณชายลองเว้ยคุณมาแล้วพี่เคยเชิญนั่งครับผมจะไม่นั่งพี่เคยยังไม่นั่งเลยนั้นผมนั่งเองผมว่าผมนั่งก็ไม่เหมาะเหมือนกันครับคุณชายลองเว้ยคุณพาเธอกลับมาด้วยตัวเองเลยหรือครับนี่มันคุณป้าครับผมกับถงกำลังจะแต่งงานกันเยี่ยมจริงรีเซ็ตไปเลยคุณชายลองเว้ยคุณมาจากตระกูลที่สูงส่งกว่าเราจะเลี้ยงเด็กคนนี้มาได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายจอริงครับในเมื่อคุณกำลังจะแต่งงานกันเราก็เห็นด้วยอย่างยิ่งยินดีตกลงครับอย่างไรก็ตามครอบครัวของคุณวางแผนไว้ว่าค่าสินสอดเท่าไหร่หรือครับพ่อของผมกำชับมาเป็นพิเศษว่าห้ามปฏิบัติกับญาติฝ่ายหญิงไม่ดีค่าสินสอดคือ188 ล้านเป็นตัวเลขมงคลเพื่อความรุ่งเรืองครับเอาละครับคุณชายเว้ยว่ากันตามเหตุผลแล้ว188 ล้านไม่ใช่จำนวนที่น้อยเลยแต่ตระกูลเว่ยของคุณด้วยทรัพย์สมบัติมหาศาลขนาดนั้นคุณทำธุรกิจมูลค่าหลายร้อยล้านเสนอเงินมาแค่นี้เนี่ยนะถ้าเรื่องนี้หลุดออกไปคนเขาจะหาว่าตระกูลเว่ยแอบเลี้ยงดูเมียน้อยอยู่แม่นี่แม่กำลังจะแต่งลูกสาวออกหรือขายลูกกินกันแน่งั้นก็ได้388 ล้านเท่านี้พอไหมครับบอกผมมาสิครับคุณชายลองคุณแกล้งโง่หรือว่าไม่เข้าใจจอริงกันแน่ตระกูลเว่ยในเมื่อพี่ชายคนโตของคุณจากไปแล้วเหลือแค่คุณคนเดียวทุกอย่างในตระกูลนี้ก็ควรเป็นของคุณแต่เพียงผู้เดียวไม่ใช่แบบนั้นสิครับต้องเป็นของคุณกับภรรยาคุณด้วยคุณกำลังต่อรองเรื่องนี้กับผมเหมือนกับว่าเราไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันยังไงอย่างนั้นพอได้แล้วแค่นี้มันยังไม่พอน้องชายคุณยังต้องใช้เงินแต่งงานไม่ใช่หรือไงจริงไหมล่ะตั้งแต่เด็กฉันต้องยอมให้เขาในทุกเรื่องแม้แต่ตอนที่เขาไปก่อเรื่องวุ่นวายฉันก็ยังต้องเป็นคนจ่ายเงินประกันตัวให้เขาแล้วฉันล่ะศักดิ์ศรีของฉันไม่มีค่าเลยหรือไงตอนที่ฉันเรียนมหาวิทยาลัยฉันต้องหาเงินจ่ายค่าเทอมเองทุกบาททุกสตางค์แล้วไอ้คนไม่ได้เรื่องนั้นวันๆรู้จักแต่จะเล่นสนุกทำไมฉันยังต้องไปจุนเจือมันอีกด้วยเหตุผลอะไรยังไงเขาก็เป็นน้องของคุณนะน้องชายเขาเคยทำตัวสมกับเป็นน้องชายบ้างไหมเขาเคยทำประโยชน์อะไรให้ครอบครัวนี้บ้างหรือเปล่าเขาทำเป็นแค่แบมือของเงินไปวันๆในบ้านหลังนี้ข้าวของทุกชิ้นไม่ใช่เงินฉันหรอกเหรอที่ซื้อมาในครอบครัวนี้มองไม่ออกหรือไงว่าใครกตัญญูที่สุดคุณกำลังพูดเรื่องอะไรเราทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ใช่เหรอครอบครัวงั้นเหรอเคยมีสักครั้งไหมที่แม่จะมองฉันด้วยสายตาเอ็นดูฉันยอมฝืนใจตัวเองหลอกเอาเงินมา90,000เพื่อจะให้เกียรติแม่แต่แม่กลับหันไปให้ไอ้คนไม่ได้เรื่องนั้นนิสัยใจคอเขาเป็นยังไงแม่ไม่รู้หรือไงพูดปากเดี๋ยวนี้นั่นพิธีพูดกับแม่เหรอเดี๋ยวจะตบให้พวกอย่าโกรธเลยเธอพูดถึงผมไม่ใช่พ่อแล้วพ่อด้วยทุกครั้งพ่อก็เอาแต่หลบอยู่หลังหนังสือพิมพ์ไม่ก็นอนดื่มเหล้าอยู่บนเตียงเห็นพวกเขาเหยียบย่ำฉันพ่อเคยพูดอะไรที่เป็นธรรมบ้างไหมถ้าครอบครัวนี้ต้องพังทลายลงไปพ่อไม่มีส่วนรับผิดชอบเลยหรือไงวันนี้ฉันหัวตรงขอประกาศให้ชัดเจนสินเดิมฉันจะไม่จ่ายแม้แต่บาทเดียวจะมางานแต่งหรือไม่มาก็เรื่องของพวกคุณถ้าไม่มาฉันก็จะบอกทุกคนในวันนั้นว่าฉันหัวตรงไม่มีครอบครัวเหลืออยู่แล้วและพ่อแม่ของฉันตายไปนานแล้ว
คุณต้องเล่นละครบทนี้ต่อไป ในเมื่อพวกคุณสองคนเป็นคู่รักกันแล้วต่อจากนี้ไปพวกคุณก็ควรไปมาหาสู่กันที่บ้านบ่อย คุณยังจะได้เงินเดือนละ90,000เหมือนเดิม บอกไว้นะพ่อผมเคี่ยวลากดินมาก คุณต้องมาที่บ้านเรา อย่างน้อยสัปดาห์ละ3 มื้อ เราต้องตกลงกันให้ดี ว่าเราเจอกันได้ยังไง คุณอยู่ที่ไหน ครอบครัวคุณมีใครบ้าง พวกเขาทำงานอะไร สรุปคือเราต้อง เป็นอะไรไปอีก ไม่มีอะไร ไม่ใช่เรื่องอะไรหรอก กระตือรือร้นหน่อยได้ไหม ผมจ่ายเงินให้คุณนะ เอาเถอะ ฉันเข้าใจแล้ว เรื่องนั้น กินลูกอมสักเม็ดสิ แล้วจะรู้สึกดีขึ้น ขอบใจ ฉันไม่เอา กินเข้าไปสิ บอกแล้วไง ว่าฉันไม่ชอบลูกอม คุณกินเองเถอะ นานๆทีผมถึงจะเลี้ยงอะไรใคร รับไปเถอะ กินเข้าไป เราอยู่บนถนนนะ อย่ามาดึงไม้ดึงมือฉันสิ The film was translated and narrated by M Media. ๆพลานถนนหนทางพวกคุณสองคนมาจุดประสากลากตัวอะไรกันนี่มันอะไรกันงานเต้นรำหรือไง พอได้แล้ว คุณแค่อยากได้เงินใช่ไหม บอกราคามาเลยดีกว่าจะได้จบเรื่อง ฉันจะบอกอะไรให้นะแค้นฉันบาดเจ็บอยู่แล้วไอ้ที่กระซาบนั้นนะทำเอาเอ็นร้อยไหวฉันขาดเลยนะ ฟังนะพวก เส้นเอ็นร้อยหวายคุณมันอยู่ที่ขานั่นแหละ นั่นก็แค่เส้นเอ็น หลังฉันก็เรียงไปด้วยรถให้พิเศษเลย6,000ราคาสุดท้าย 6,000 คุณจ่ายไปก่อนเลย จ่ายมา ไม่ใช่เพิ่งให้ไป90,000เมื่อไม่กี่วันก่อนเหรอ ฉันเหลือไม่มากหรอก แล้วใครจะเป็นคนใจายล่ะทำแต่หรือไงแล้วทำมาทำตัวเป็นคนใหญ่คนโตไปได้ ปุกปากแล้วคุณจะได้เงินแน่ แม่ เงินอยู่ที่ไหน ทำไมใช้เงินหมดเร็วขนาดนี้ น้องชายเธอเอาไปซื้อรถ ฉันจะบอกอะไรให้นะ เงิน90,000นี้มันไม่พอหรอก เธอรีบจับลูกคนรวยนั่นให้ได้เลยวอเลย ไม่อย่างนั้นฉันไม่ปล่อยเธอไว้แน่ ฉันให้เงินก้อนนั้นคุณไปเพราะความเคารพ ทำไมคุณถึงเอาไปให้เขาอีก รถคันใหญ่ขนาดนี้ขับเป็นหรือเปล่า ผู้จัดการ อะไรนะ รีบกลับมาเร็วบริษัทเกิดเริ่มที่บริษัทแล้ว280,000กำไรจากการขนส่งแชมพูรอบนี้มีแค่90,000เองนะแกเอาสมองส่วนไหนคิดขนส่งแบบเหมาแต่แกทำค่าใช้จ่ายพุ่งไปถึง280,000ผมฟังมาจากพนักงานส่งของ แกไปฟังมันหรือไงแกไม่มีสมองเป็นของตัวเองหรือไงแชมพูตั้งหลายหมื่นขวดแต่แกขนส่งทีละขวดนี่นะแกงใจปันทุเลผลงานให้มันตลอดทั้งปีเลยสินะ ผมคิดว่า แกคิดอะไรอยู่แยกไม่ออกหรือในระหว่างการขนส่งสินค้าทั่วไปกับการขนส่งด่วนตอนนี้ถ้าคุณไว้กลายเป็นตัวตลกของทั้งวงการแล้วพวกเรากลายเป็นตัวตลกของทั้งวงการไปแล้วฉันเลยมิงเริ่มทำธุรกิจตั้งแต่อายุ15จากขายส่งสบู่กับผ้าขนหนูจนกลายเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าแกพอจะรู้บ้างไหมว่าฉันต้องอดทนมาแค่ไหนสมัยที่ฉันยังตั้งแผงขายของอยู่ใต้สะพานลอยฉันต้องตรักตรำทำงานหนักทั้งเดือนแต่ยังหาเงินได้ไม่ถึง2,000 ยูโรเลยแล้วแกดูสิแกกลับมาว่ากำไรหลักหมื่นเป็นค่าเสร็จเงินที่โปรทิ้งเล่น พ่อครับพ่อเป็นอะไรไหม พี่ชายแกน่าฉลาดและขยันมาตั้งแต่เด็ก8 ขวบก็รู้จักช่วยงานที่เราแล้วอายุ15ก็เข้าใจวิธีสร้างความสัมพันธ์กับตัวแทนจำหน่าย21ก็บริหารงานในเครือได้แล้วจัดการทุกอย่างได้ด้วยตัวเองแล้วแกล่ะฉันจะขับมหาลัย The จากแค film ริบา was นแคลเล translated พุนทาน and บวกลบกัน narrated ทำไม่ได้ by เลย M Media. ต่อไป
เขาเป็นอะไรไป เขาไม่เคยเล่าเรื่องพี่ชายให้คุณฟังเลยหรือเรื่องพี่ชายคนโตของเขานะถึงจะไม่มีใครพูดออกมาตรงๆแต่ทุกคนก็รู้สึกได้ว่าพี่ชายของเขาต้องตายเพราะเขาเพราะ เมื่อไม่กี่เดือนก่อน สัญญาตัวแทนกับทรูลินเรียบร้อยแล้วแต่แกนั้นมีความคิดแปลกๆอยากจะใช้ชื่อคณะกรรมการมากกว่าดันเราแต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรอกเดี๋ยวผมค่อยไปเตือนเขาหน่อยบ่ายนี้มีงานเลี้ยงมันที่สมาคมการค้าจัดขึ้นและพวกเขาจะจองให้สิรานไปร่วมงานก็ปล่อยให้เขาไปสิคุณชายรองได้เวลาตื่นแล้วครับคุณชายรองคุณต้องตื่นได้แล้วครับเจ้าเด็กลูกคอยังจะนอนอยู่อีกหรือ ทำไมถึงมาหาผมแต่เช้าเลย เช้าแล้วนะลุกขึ้นบ่ายนี้มีงานเลี้ยงมันแกต้องไป ผมไม่ไป พวกเขาจะจองให้แกไป ผมไม่ไป งานมั่นอะไรนั่นมันเรื่องอะไรกัน ก็แค่พวกคนมายืนออพ่นเรื่องไร้สาระไปวันๆเหม็นกลิ่นเงินชะมัด พ่อไปจัดการเองเถอะ อย่างน้อยแกก็เป็นคนในตระกูลเว้ยจะไม่ทำอะไรเลยหรือไง ผมจะทำอะไรได้ตระกูลไม่มีคุณอยู่ก็พอแล้ว กลับมานี่ไปอาบน้ำด้วย เหม็นกลิ่นเงินจริงๆ อย่าได้ก้าวเข้ามาในห้องผมเด็ดขาด ทำไมคุณไม่ดูแลพี่ชายฉันให้ดีๆ แล้วทำไมต้องโทรหาฉันตลอดเลย พี่ชายแกประสบอุบัติเหตุอุบัติเหตุทางรถยนต์เพียงชั่วข้ามคืนท้องฟ้าของตระกูลเวยก็ถล่มลงมาถึงไม่มีใครพูดแต่ทุกคนก็เชื่อกันว่าถ้าไม่ใช่เพราะเป็นงานเลี้ยงมันแทนซิราในตอนนั้น The film was คุณชายใหญ่ translated คงไม่ต้องจับชีวิตหรอก and narrated by M. แล้วเขาก็ Media. ตัวเขาเองรับรู้เรื่องนี้ดีกว่าใครทั้งนั้น ในวินาทีนั้นเองผมถึงได้เข้าใจ ว่าทำไม ผมถึงรู้สึกสะเทือนใจกับเรื่องราวของตระกูลเว่ยบางทีสิ่งที่ผมผลักเปิดออกไป อาจจะไม่ใช่แค่ประตู แต่เป็นน้ำหนักแห่งโชคชะตา ที่กำลังพุ่งเข้าหาผม ม้าตัวนี้ คุณเป็นคนวาดเหรอ คุณมีพรสวรรค์มาก พ่อผมบอกว่า ม้าตัวนี้ ไม่ได้เกิดมาเพื่อไว้ขี่ และไม่ได้เกิดมาเพื่อลากของ เหมือนกับผมเลย ไร้ค่าสิ้นดี คุณกำลังพยายามทำตัวให้เหมือนที่ชายอยู่หรือเปล่า ผมช่วยคุณได้นะ คุณ ผมทำอะไรลงไป สมัยที่ผมเริ่มทำงานหาเลี้ยงชีพ คุณยังคงเล่นเป็นคุณชายรองอยู่เลย ผมเป็นคนที่คุณจ่ายเงินเดือนให้ 90,000 เป็นค่าจ้างที่แพงหูฉี่เชียวล่ะ นี่น่าหรือวิธีที่คุณใช้ผลาญความสามารถของตัวเอง หากคุณอยากเรียนรู้วิธีทำธุรกิจ อย่างแรกเลย คุณต้องแม่นยำเรื่องตัวเลข ลองคำนวณดูสิ 300 คูณ 30 ได้เท่าไหร่ 9,000 9,000 นั่นเก็บไว้ก่อน บทเรียนธุรกิจบทที่ 1 จัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง
อย่าได้ไว้ใจ บทสรุปที่คนอื่นหยิบยื่นให้ ที่แท้คุณก็หลอกผมเหมือนกัน คุณหักเงิน ค่าจ้างของผมไป1 เดือนเต็มๆ คืนเงินผมมาเดี๋ยวนี้ บทเรียนธุรกิจบทที่ 2 เมื่อตัดสินใจแล้วห้ามเสียใจภายหลัง ในเมื่อคุณให้สัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรไปแล้ว ก็ไม่มีทางถอยกลับได้ คุณชนะแล้ว The film และบ was ทเรียนต่อไป translated and narrated คุณจะ by เรียนหรือไม่ M Media. ตรวจนับของครบหมดแล้วใช่ไหม ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็เริ่มขนของออกได้เลย สินค้าล็อตนี้ค่อนข้างด่วน ดูนั้นสิ ตอนนี้มาทำเป็นออกคำสั่ง นี่มันอะไรกัน บอส มานี่เร็ว เครนเสีย เราเอาของขึ้นรถไม่ได้ ซูเปอร์มาร์เก็ตต้องการสินค้าวันนี้ เราตกลงกันไว้ว่าจะส่งวันนี้ อุปกรณ์มันใช้ไม่ได้ ผมจะทำยังไงได้ล่ะ ตอนนี้เราทำได้แค่รอเช่ามาตรวจดู แบบนั้นไม่ได้หรอก ถ้าซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ได้รับสินค้า พวกเขาจะร้องเรียนเราแน่ ทำธุรกิจต้องทำทางกฎสิ เครนมันเสีย จะให้ผมทำยังไง ทำไมคุณไม่สอนผมละเสร็จหรือยัง พวกคุณ จะไปตอนนี้ไม่ได้นะ บอส มาพักก่อนเถอะ ผมไม่ได้มาเดินเล่นนะ คุณครับช่วยผมอีกสักครั้งเถอะ ต่อไป เกิดอะไรขึ้น ช่างเทคนิคบอกว่าเครื่องเสีย คิงบอม เดี๋ยว คุณครับ วันนี้พวกคุณกลับไปก่อนเถอะ ปลาพวกเขายังไม่ได้ อะไรนะ เฮ้ไหนคุณบอกว่าอุปกรณ์พังไง ถ้ามันพังผมก็ต้องหา ช่างมาซ่อมในวันพรุ่งนี้ สินค้าอยู่บนนั้นมันซ่อมไม่ได้หรอก แล้วมันก็ค้างคืนที่นี่ไม่ได้ด้วย ดังนั้นช่วยเอาไปเก็บที่เดิมที แล้ววันนี้พวกเราล่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะโทรหาบริษัทของคุณ เพื่ออธิบายสถานการณ์เอง พวกคุณกลับไปก่อนเถอะ แล้วค่อยกลับมาต่อพรุ่งนี้ เราจะทำในสิ่งที่ต้องทำ อย่างไรก็ตาม ส่วนโบนัสการเข้างาน นั่นขึ้นอยู่กับกฎระเบียบของบริษัทคุณ เราต้องทำตามกฎใช่ไหม ผมจัดการเอง ผมจะเอารถไป รีบเขียนสิ The film was translated เลิกกัดเล็บได้แล้ว and narrated by M Media.
ห้องพักของเว่ยปิงหลานคุณบอกว่า คุณรู้เรื่องทุกอย่างได้ยังไง ถ้าคุณผ่านงานมาเป็น10 อย่าง ตั้งแต่เด็กเหมือนผม คุณก็จะเข้าใจเอง อายุ12 ปีเหรอ คุณเพิ่งเรียนจบมาได้ไม่กี่ปีเองนะ นั่นมันเรื่องเล็ก แต่ผมลืมถามคุณไป ทำไมคุณถึงวาดรูปนี้ เพราะมันคือม้า ม้ามีหลายแบบ บางตัวไว้แข่ง บางตัวไว้ลากรถ บางตัวไว้บรรทุกของ แต่คุณเคยคิดไหมว่า ถ้าม้าพูดได้ แล้วคุณไปถามมันว่า ม้าเป็นแบบไหน มันจะตอบว่าอย่างไร ผมไม่รู้ แต่ก็นั่นแหละ มันดูเหมือนม้า แต่มันไม่ควรจะ ดูเป็นแบบนั้นใช่ไหม ผมไม่ได้บอกว่าม้าจะต้องเป็นแบบนั้น ผมกำลังจะบอกว่า ม้ามันก็เป็นของมันตามธรรมชาติ สมองของผมว่างเปล่าไปหมด คุณชายรองผู้ไม่เอาไหนคนนี้ ดูเหมือนกำลังสื่อสารกับผม ด้วยภาษาอื่น ถึงอย่างนั้น ทันทีที่ผมมองดูม้านั่น ประกายบางอย่างก็จุดติดขึ้นในใจ และค่อยๆลุกลามออกไป คุณคิดว่า ผมจะเรียนรู้วิธีทำธุรกิจได้ไหม ผมเชื่อว่าคุณทำได้ บริษัทของเราได้รับสิทธิ์เป็นตัวแทนจำหน่ายพรีมเทฟไฟล์ล็อกนี้ทั้งหมดแล้ว นี่คือเอกสารทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องพร้อมกับใบรับรองคุณสมบัติ คุณไม่หากคุณมีคำถามใดๆถามผมได้เลยครับ ในส่วนของสิทธิการจัดจำหน่าย คุณจะให้สิทธิ์ขาดกับเราใช่ไหม ห้างสรรพสินค้าไว้มีความสนใจ เรายินดีที่จะเซ็นสัญญาจะจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวกับบริษัทของคุณ สำหรับศักยภาพของเรานั้น ผมเชื่อว่าบริษัทของคุณ ได้ตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว อย่างไรก็ตาม เรื่องราคา เรายังต้องขอเวลาพิจารณาให้รอบคอบกว่านี้ คุณเบ้หากคุณมีข้อกำหนดเฉพาะเจาะจงอะไรสามารถเสนอมาได้เลยบริษัทของเราจะนำไปพิจารณาอย่างจริงจังเพราะอย่างไรเสียเราก็กำลังมองถึงความพุ่งระยะยาวแต่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเราทั้งสองฝ่ายอย่างมหาศาลและมีศักยภาพที่จะสร้างประโยชน์ร่วมกันได้อีกมาก ท่านประธานว่าอยากทราบว่า ภายใน 3-5 ปีนี้ คุณมีแผนการดำเนินงานอย่างไร คุณมีรายงานวิจัยตลาด หรือรายงานความเป็นไปได้ที่เกี่ยวข้องบ้างไหม ฮัลโหล เกิดอะไรขึ้น ได้ครับแน่นอนในนี้มีรายละเอียดที่เฉพาะเจาะจงมากคุณเบ้สามารถนำกลับไปศึกษาให้ถี่ถ้วนได้เลยครับคุณเบ้ครับสำนักงานอยู่ข้างหน้านี่เองเชิญเข้าไปทักสักครู่แล้วเราค่อยมาคุยรายละเอียดสัญญากัน ฮัลโหล เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น The film was ไม่มีอะไรแค่เรื่องด่วนนะ translated and narrated by ฝากนี่ไว้กับผมที M-Media. ผมต้องไปแล้ว เป็นยังไงบ้าง คุณไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน หมอบอกว่าเป็นอาหารเป็นพิษ อาหารเป็นพิษเหรอ คุณไปกินอะไร ที่มันไม่สะอาดมาอีกแล้วหรือไง ฉันไม่ได้ทำนะ มันเป็นที่ร้านนั้นที่เราไปกินกันประจำ เราไม่เคยมีปัญหาอะไรมาก่อนเลยนี่ วันนี้ มันแปลกจริง แปลกจริง ฉันรู้ต้องมาเป็นตอนที่ผมมีธุระอื่นพอดี ๆ ใช่ไหมล่ะ มันทำลายเดทของเธอหรือเปล่า เธอที่ไปเดทกับลูกคนรวยคนนั้นน่ะ คุณหนูผู้ร่ำรวยอะไรกัน ช่างเถอะ สัญญาเซ็นเรียบร้อยแล้ว เอาละต่อ ฉันรู้ว่าตอนนี้เธอเป็นคนใหญ่คนโตแล้วทำเงินได้ หลายล้านต่อนาที บอกผมมา ทำไมคุณถึงโทรหาผม หมอบอกว่า ฉันต้องอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อดูอาการ8 ชั่วโมง ในระหว่าง8 ชั่วโมงนี้ ฉันอาจจะอาเจียนหรือ ท้องเสียได้ทุกเมื่อ ไม่มีใครมาคอยดูแลฉันเลย เธอก็รู้ว่ามันเป็นยังไง ฉันอยู่ตัวคนเดียวที่นี่ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย และเธอเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ พอได้แล้ว เลิกแสดงละครได้แล้ว เดี๋ยวก่อน ทางนั้นเป็นอย่างไรบ้าง คุณกลับมาทันไหม ผมเกรงว่าวันนี้คงไม่ได้ผลหรอก
แล้วผมควรทำอย่างไรกับเรื่องนี้ดี สำหรับอันนี้เซ็นไปอย่างมั่นใจได้เลย ผมจะส่งราคาฐานและข้อมูลให้ เดี๋ยวนี้แหละ คุณแค่เปรียบเทียบมันดูก็พอ ถ้าทุกอย่างตรงกัน ก็เซ็นไปเลย ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ผมควรเซ็นเลยไหม ถูกต้อง ตอนนี้คุณเป็นคนคุมเกมแล้ว คุณต้องก้าวไปขั้นนี้ให้ได้จำไว้ อย่าแสดงความลังเลออกมา คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเอง คุณเบคครับ เราไม่ควรรอคุณหัว ให้กลับมาก่อน จะดำเนินการต่อหรือครับ คุณคิดว่า มันจำเป็นหรือเปล่า หวังว่าเราจะร่วมงานกันได้ดีนะครับ ยินดีที่ได้ร่วมงานกันครับ สวัสดี เซ็นสัญญาแล้วหรือยัง เซ็นเรียบร้อยแล้ว หวังว่าความร่วมมือของเราจะราบรื่นดีนะครับ นี่สินะความรู้สึกของการเป็นประธานบริษัท มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่เลย ง่ายเกินไปด้วยซ้ำ แล้วสัญญาฉบับนั้นล่ะ ส่งกลับไปที่สำนักงานแล้ว ผมเป็นมืออาชีพ ที่แยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออกจากกันชัดเจน นั่นคนกินเค้กอยู่ไม่ใช่หรือ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ อาหารเป็นพิษ ฉันบอกเธอแล้วไงว่าอย่ากินอะไรมั่วซั่ว ดูสิเธอยังนั่งกินอยู่เลย ฉันไม่ใช่ ก็เธอกินจริง ๆ นี่ คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ช่างเถอะ เพื่อฉลองให้กับ ดินใหญ่ครั้งแรกของเรา คืนนี้เราไปหาอะไรอร่อยๆ ฉลองกันดีไหม ใช่สิใช่ ใช่ อะไรของเธอ ดูเธอสิ สภาพดูไม่ได้เลย แค่จะยืนยังยืนไม่ไหว คุณไปเองเถอะ ประธานหวานครับ นั้นทำไมคุณไม่ซื้อกลับมาล่ะครับ คุณว่าประธาน แล้วอย่าพูดเรื่อง 90,000 นั่นอีกนะ ช่างเถอะ ผมไม่หิว ผมจะไปซื้อยาพิษ มากรอกปากคุณแทน คุณชายรอง วันนี้คุณกำลังเล่นละครฉากไหนอยู่อีก วันนี้ไม่มีคุณชายรอง ไม่มีงานไม่มีสัญญา และไม่มีใบรับสินค้าหรือใบส่งของทั้งนั้น คุณจ่ายเงินให้ผมวันละ300 คุณก็ควรแสดงท่าทีการบริการให้มันเหมาะสมหน่อย ได้ยินที่ผมพูดไหม คุณชายรอง วันนี้คุณมีธุระอะไรหรือเปล่า มันใหญ่โตมาก ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ทำไมคุณถึงเหงื่อแตกพลักแบบนี้ หรือว่าคุณจะตกใจกับสิ่งที่เล่นไป Film เมื่อ was กี้ translated เป็นไปได้ยังไง and narrated by M มานี่ผมเช็ด Media. ให้ นี่มันของที่คุณใช้เมื่อกี้นี่ ทำไมเราไม่ลองกันอีกรอบล่ะ เป็นอะไรไปอีก สวัสดีครับคุณชายรอ สัญญาที่คุณเซ็นไปนั้นกำลังมีปัญหา เรื่องอะไร ท่านประธาน ฝ่ายกฎหมายแจ้งว่า สัญญาที่คุณชายรองเซ็นไปเมื่อวาน มีปัญหาครับ ท่านประธานครับ หากเราวิเคราะห์ จากยอดขายไตรมาสที่ 3 เราอาจจะต้องชดเชยให้กับอีกฝ่าย เป็นเงิน 120 ล้าน 120 ล้าน ท่านประธานครับ ข้อสัญญาเรื่องการชดเชยและกุมมาศเราหาช่องโหว่ไม่เจอเลย ถ้าพูดตามตรง ข้อสัญญานี้ไม่ได้มีอะไรผิดพลาด ปัญหาคือคุณชายรอง
รับปากยอดสั่งซื้อไว้สูงเกินไป ไม่ต้องห่วง ผมจัดการเอง ผมก็ไม่รู้ทำไมผมถึงได้ประมาทนักนะ เหมือนกับว่าทุกอย่างระหว่างพ่อกับลูก กลายเป็นสิ่งที่ผมปล่อยวางไม่ได้ มารู้ตัวอีกที ผมไม่ได้แค่กังวล แต่ผมกำลังเริ่มโลก สายสัมพันธ์ครอบครัวที่เข้มข้นนี้สำหรับผมมันช่างล้ำค่าและเกินเอื้อม พ่อของคุณ ท่านพูดว่าอย่าง The ไร film was translated and เขาไม่ได้พูดอะไรเลย narrated by M Media. แต่ผมคิดว่าผมได้ยินเขาพูดนะ คุณได้ยินอะไรมา ผมคิดว่าผมได้ยินเขาพูดว่าเว่ยปิงหรานทำไมคนที่ไม่ตาย ถึงไม่ใช่แก ผมคิดถึงพี่ชายมากเหลือเกิน บอกผมมาสิ ทำไมคนที่ตายถึงไม่ใช่ผม ทงทงฉันได้ยินมาว่าเธอวิ่งวุ่นช่วยงานสิราหนักเลยช่วงนี้ วันนี้ฉันเลยให้ครัวเคี่ยวซุปมาให้พวกเธอ2 คนบำรุงร่างกายกันหน่อย ขอบคุณครับคุณ ผมจัดการเองได้ ไม่ต้องเกรงใจ มาท่านี้สิ ขอบคุณครับคุณอา ทำตัวตามสบายนะ บ้านมันค่อนข้างเงียบเหงาแวะมาบ่อยๆก็ดีทำให้บ้านดูมีชีวิตชีวาขึ้นหน่อยทำเถอะส่วนเธอฉันได้ยินจากตาโทรมาว่าเธอก็วิ่งวุ่นหนักเหมือนกันจำไว้นะ กินข้าวให้ตรงเวลา คือว่า ฉันอยากให้เธอเริ่มเข้าประชุมบอร์ดบริหารกับฉัน เธอไม่ได้สละครึ่งหนึ่งของเด็กคนนั้นเลย มาเถอะทงทงทานข้าวกัน ขอบคุณครับคุณอา
The film was translated and narrated by M Media. "เคาะประตูก่อนเข้ามันจะตายไหม?" เข้าประตูหรือคุณกำลังทำอะไรและพลังผมอยู่หรือเปล่า เรื่องไม่ซื่อตรงอะไร ผมเป็นประธานบริษัท คุณเข้าใจใช่ไหมว่านั่นหมายความว่ายังไง ได้ครับท่านประธานนี่คือเอกสารที่ต้องลงนามภายในบ่ายวันนี้ครับอย่าลืมละ รอสักครู่ ไปเรียกหัวตรงเข้ามาให้ผมที เข้าใจแล้ว คุณอยากพบผมเหรอ ผมรู้สึกว่าสัญญาของเราจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนนิดหน่อย ปรับเปลี่ยนงั้นเหรอ นี่ตาหมอนี่พยายามจะหักเงินเดือนฉันหรือไง เขารู้อยู่เต็มอกว่ามันเปลี่ยนจาก 9,000 เป็น 90,000 ก็เลยยังฝังใจอยู่สินะ ไม่ได้ฉันต้องเป็นฝ่ายเริ่มก่อน คุณคิดว่า ควรจะปรับเท่าไหร่ดี ผมรู้สึกว่าในสัญญานี้ มีบางเงื่อนไขที่ไม่สมเหตุสมผลอยู่บ้าง ตัวอย่างเช่น คุณต้องการให้ผมไปทานมื้อค่ำกับคุณสัปดาห์ละ3 ครั้ง แต่ผมจ่ายเงินให้คุณแค่เดือนละ 90,000 นี่ สัปดาห์ละ3 ครั้ง มันไม่น้อยไปหน่อยหรือ แล้วคุณคิดว่าเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมล่ะ งั้น5 เท่าเป็นไง ตกลง วันนี้เลิกงานตอน 6 โมง ผมจะรอคุณที่หน้าประตู เจอผมที่โรงแรมนั้น เว่ยปิงร้านผมมาถึงแล้ว คาเฟ่ The ของโรง film แรม was translated and narrated by M Media. ดื่มกาแฟดึกป่านนี้ ไม่กลัวว่าจะนอนไม่หลับหรือไง ช่างเถอะ คืนนี้ผมคงนอนไม่หลับอยู่ดี นั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณวางแผนจะนอนอย่างไร สวัสดีครับคุณต้องการรับเครื่องดื่มอะไรดีครับ ค็อกเทล 2 แก้ว ตาบอดหรือไง ฉันบอกให้แกเก็บของพวกนี้ไปไงขออภัยด้วยครับ พอดีฉันชอบดื่มนะ ดังนั้น ฉันหวังว่าคุณจะชอบด้วยเหมือนกัน เอาตรงๆเลยนะ คุณต้องการอะไรกันแน่ นี่คุณกำลังจะบอกว่า ไม่ว่าฉันต้องการอะไร ฉันก็จะได้มันมาอย่างนั้นหรือ ฉันเพิ่งรู้ว่า คุณน่าสนใจกว่าพี่ชายของคุณเสียอีก ถ้ารู้แบบนี้แต่แรกฉันคงไม่ไปหาเขาหรอก ฉันควรจะมาหาคุณโดยตรงตั้งนานแล้ว มีเรื่องหนึ่งที่ผมไม่มีวันทำได้ดีเท่าพี่ชาย นั่นก็ไม่แน่หรอก ฉันยังไม่ได้ลองเลย แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าใครดีกว่ากัน พี่ชายผมทำธุรกิจมาตั้งแต่ยังเด็ก และต้องลำบากมามาก ในขณะที่ผมชินกับการเป็นคุณชายรอง ที่ใช้ชีวิตสุขสบายไปวันๆ ความลำบากบางอย่าง ผมน่ากลืนไม่ลงจริง พี่ชายของคุณมันก็แค่ปลาตาย และฉันคิดว่าคุณก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่ ๆ ผมเกลียดเวลาที่มีคนพูดจาว่าร้ายพี่ชายผมต่อหน้า โดยเฉพาะคุณ
มันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ จากออฟฟิศมาที่นี่ใช้เวลาแค่10 นาที คุณมัวทำอะไรอยู่ ฉันแค่ไม่อยากมาสายกลัวว่าคุณจะต้องรอนานจนหงุดหงิด คุณก็รู้นี่ ฉันหนาวเหลือเกิน ไปกันเถอะ เดี๋ยวฉันพาไปหาอะไรอร่อยๆกิน ฉันเดินไม่ไหวแล้ว เดินต่อไม่ไหวแล้วหรือ ขึ้นมาสิ ไปกันเลย กลับหมู่บ้านเกาเหลาจวงกัน เอาไปชิ้นสิ ฉันไม่กิน นี่อายุเท่าไหร่แล้ว ยังชอบกินอาหารขยะพวกนี้อยู่อีก ไม่สนหรอกฉันอยากกิน ฉันชอบของแบบนี้มาก ฉันโหยหามาตั้งแต่เด็ก The film was ในที่สุดวันนี้ translated ก็ได้กินสัก and ที narrated by ตอนนี้ M ฉันเป็นบอส Media. ใหญ่แล้วนะ ต้องรักษาภาพลักษณ์หน่อย ๆ ฉันต้องรักษาภาพลักษณ์ แต่คุณน่าจะลองชิมสักชิ้นนะ อร่อยมาก ต้าโถ ต้าโถ หมอนี่ทำปวดหัวจริงๆ ให้ตายสิ ไม่รู้หรือไงว่านี่มันนอกเวลางานแล้ว คุณใช้รองที่รักของผม คุณยังอารมณ์ดีหมานั่นเล่นอยู่อีกหรือครับคนจากตระกูลลินคนนั้นได้ไปเข้าเกี่ยวกับสัญญาของคุณออกมาแล้ว สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เขาพอจะมีเส้นสายกับท่านประธานอยู่บ้างต้นฉบับถูกระงับไว้ก่อน ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบของระบบครับ คุณหนูหลิน เข้าใจแล้ว เดี๋ยวผมจัดการเอง ผมวางสายก่อนนะ พวกคุณทุกคนคงได้ยินกันหมดแล้วสินะ เรามีแน่นอน เกือบลืมไปเลย ดูเหมือนครอบครัวนี้จะมีความสัมพันธ์อันดีกับพวกคุณทุกคนนะ อยากรู้จริงว่าคนต่อไปจะเป็นอย่างไร คุณรออยู่ตรงนั้นแหละ ผมกำลังไป เกิดอะไรขึ้น แค่เรื่องเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมไปจัดการให้ แม่ เดี๋ยวฉันกลับมา ไม่ ฉันบอกไปแล้วว่าไม่มี อย่ามาเล่นตุกติกกับฉัน ฉลาดให้มันทันคนหน่อย ถ้าอยากจะคานขึ้นเตียงใครนักก็ทำไปเลย แต่ถ้าแกกล้าให้ใครใช้ประโยชน์ฟรีต่อ ก็อย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะ ว่าจะให้พ่อแกหักขาซะ คุณกำลังพูดเรื่องอะไรกันแน่ หรือบางที คุณอาจจะชอบ โทรหาตอนที่สถานการณ์กำลังเข้มข้นที่สุดมากกว่า โกรธหรือ คุณดูเซ็กซี่แม้กระทั่งตอนที่กำลังโกรธ ฉันเริ่มจะหมดความอดทนแล้วนะ มานี่สิที่รัก ไปอาบน้ำซัก อะไรนะ ฉันบอกว่าใส่หัวไปอาบน้ำได้แล้ว รอฉันด้วย ที่รักผมมาแล้ว The film was translated and narrated by M Media.
อะไรทำไมถึงเป็นคุณ ที่รักตระกูลเว่ยมีเจ้านายอยู่3 คนแต่ผมเป็นผู้ช่วยเพียงคนเดียวดังนั้นผมจะเป็นคนสำคัญที่สุดของตระกูลเว่ย คุณกำลังพยายามทำอะไร ไม่มีอะไรหรอกคุณจะรอให้ผมมาส่งข้อความถึงคุณครับเดี๋ยวไรเซตระกูลเขาเป็นธุรกิจที่มีชื่อและมีภาพลักษณ์ที่ต้องรักษาไว้ถ้าคุณยังยืนกรานที่จะไปหาเขาผมก็คงไม่มีทางเอาคลิปการแสดงของคุณอูลินเมื่อสักครู่นี้ลงอินเทอร์เน็ตให้ทุกคนได้วิจารณ์กัน ออกไป หัวถงอรุณสวัสดิ์ทำไมเมื่อวาน คุณไม่รับสายฉัน คุณต้องการอะไร ฉันแค่จะถามว่า คุณชายรอง อย่ามาขัดจังหวะการทำงานของฉัน ปล่อยฉันนะ ทำไมทั้งวันมานี้ถึงคอยหลบหน้าฉัน ใครจะมีเวลามาหลบคุณกันละ แล้วเรื่องสัญญาล่ะ เราตกลงกันว่าจะแกล้งเป็นคู่รักกัน คุณไม่มีความเป็นมืออาชีพในสัญญาเลยสินะ คู่รักกำมารอ คุณชายรอง ฉันว่าการแสดงของคุณก็ใช้ได้เลยนะ ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แล้วที่คุณพูดหมายความว่ายังไง มันเกี่ยวอะไรกับฉัน สิ่งที่ฉันคิดอยู่ในใจ คุณไม่รู้หรือ The film was translated ฉันต้องรู้ด้วยเหรอ and narrated by M Media. คุณรู้อยู่เต็มอกว่าจริงๆแล้วฉัน หยุดนะ คนอย่างฉัน ไม่มีวันเอื้อมถึงคนสูงส่งอย่างคุณชายรองแห่งตระกูลเว่ยหรอก บางทีคุณหนูผู้สูงศักดิ์อาจจะเป็นคนเดียวที่คู่ควรกับโลกของคุณ เมื่อวานคุณ อย่ากังวลไปเลย ผมกำลังหาทางอยู่ ขับรถคันใหญ่ขนาดนั้นไหวหรือ รถ SUV คันนั้นน่ะ ซื้อให้ใครกันแน่ ว่ามามีอะไร พอมีปัญหาทีไรแกก็วิ่งแจ้นมาหาฉันทุกที นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมมาที่นี่เสียหน่อย บ้านของหมานโถ ที่ผ่านมาเวลาที่คุณเรียกผมไม่เคยมาหาเลยหรือไง ก็จริงตามปกติแล้วนะ เธออยู่ข้างๆฉันเสมอเวลาที่ฉันต้องการ แต่ครั้งนี้ฉันไม่ได้เป็นคนเรียกเธอมานี่จริงไหม เอาเถอะ เห็นได้ชัด The ว่า film เธอกับ was ประธานกำลังเจอปัญหา translated and narrated ฉันว่า by เขาเป็น M คนใช้ได้ Media. นะ แล้วเขาก็ดีกับเธอด้วย อีกอย่างอย่าคิดว่าฉันตาบอด วิธีที่พวกเธอมองตากัน ที่มีประกายไฟพุ่งออกมานั่น ใครบ้างล่ะที่ไม่เห็น ยังมีอะไรให้ต้องลังเลอีก ไม่ใช่ว่าผมลังเล แต่ผมกลัว กลัว ออกมาคุยกับฉันเดี๋ยวนี้ ฉันมีเรื่องจะบอกคุณ ปล่อยผม ผมกำลังทำงานอยู่ ผมไม่มีเวลามาคุยเรื่องอื่นกับคุณแล้ว งั้นฉันจะรอคุณที่ร้านกาแฟข้างล่าง จนกว่าคุณจะมา เกิดปัญหาที่คลังสินค้าแถบชานเมืองตะวันออกครับท่านประธานอยากให้คุณไปตรวจสอบดูหน่อย
คุณหลิวครับสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง นี่มันเครื่องใช้ไฟฟ้าทันดันปิดน้ำไม่ได้ อาจารย์หลิว โกดังแถบชานเมืองตะวันออกนี่อยู่ในที่ลุ่มฝนตกหนักทีไรก็ท่วมได้ทุกทีเราต้องรีบย้ายของทุกอย่างไปที่ศูนย์เดียวนี้ The Yang film Tan Bela was Mai. translated พูดลำบาก and นะฝนตกหนัก narrated และ by มาแบบ M ไม่ทันทั้งทุก Media. แบบนี้เราทำได้แค่ช่วยเท่าที่ช่วยได้ เดี๋ยวผมช่วยพวกคุณขนย้ายเอง มาเลย ไม่นึกเลยว่าการขนของมันจะเหนื่อยขนาดนี้ แค่นี้เรียกว่าเหนื่อยหรือสมัยก่อนเราย้ายของมากกว่านี้ตั้ง3-4เท่าเพื่อให้ทันกำหนดการเราย้ายกันเสร็จภายในคืนเดียวท่านประธานยังลงมาช่วยด้วยตัวเองเลยสภาพตอนนั้นหนักกว่าตอนนี้เยอะ ฉันเคยเล่าเขาเรื่องมือที่ยาบกร้าน บอกว่าเขาไม่มีวันจับผู้กันวาดรูปได้ในชีวิตนี้ นี่คือผู้สื่อข่าวภาคสนามกำลังรายงานสถานการณ์ล่าสุดให้ทราบค่ะ เกิดน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ภูเขาใกล้เขตชานเมืองทางทิศตะวันออก ดินโคลนถล่มสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนหลายหลังหน่วยดับเพลิงท้องถิ่น ได้เริ่มปฏิบัติการกู้ภัยแล้ว เราขอให้ประชาชนในพื้นที่ดูแลทรัพย์สินและรักษาความปลอดภัยของตนเอง มันอันตรายเกินไปคุณเข้าไปไม่ได้นะ หลีกไป หลีกไป ผมต้องเข้าไปช่วยพวกเขา ว่าถง ตอนที่ฉันแทบจะเอาตัวรอดออกมาไม่ได้เมื่อครู่ ในใจฉันมีความคิดเดียวเท่านั้น หากคืนนี้ ฉันต้องตายที่นี่จริงๆ ฉันก็หวังเพียงแค่ จะได้คำตอบก่อนที่จะตาย ลึกๆในใจของคุณ ฉันมีความหมายกับคุณแค่ไหน The film was translated and narrated by M Media.ฉันรอเวลานี้มานาน นานเหลือเกิน แล้วคุณยินจะรออะไรอีกล่ะ คืนนั้น ผมเลือกที่จะซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง ผมจะไม่ลังเลอีกต่อไป และจะไม่ค่อยเขอีก ผมไม่อยากคิดเลยว่า วันพรุ่งนี้จะรอผมอยู่แบบไหน สิ่งเดียวที่ผมต้องการคือตอนนี้ สิ่งเดียวที่ผมต้องการคือช่วงเวลานี้ในวินาทีนี้ ผู้ชายคนนี้ เป็นของผมโดยสมบูรณ์อรุณสวัสดิ์ครับ
ทำไมคุณตื่นแล้วไม่บอกผมล่ะหิวหรือเปล่า เดี๋ยวผมไปทำอาหารเช้าให้ กินข้าวเสร็จแล้วค่อยไปบริษัทกัน เป็นอะไรไป คุณกังวลเรื่องพ่อของผมหรือครับ ไม่ต้องห่วงหรอก ท่านยอมรับคุณแล้ว ในฐานะลูกสะใภ้ท่านเคยบอกผมด้วยซ้ำว่าครั้งแรกที่ท่านเห็นคุณ ท่านคิดว่าคุณทั้งสวยและฉลาด แถมยังถามอีกว่าทำไมคุณถึงอ่อนโยน เราเลิกกันเถอะ สัญญาใจ นางเด็ดไม่รักดีไม่กลับบ้านกลับช่อง ยัง ตอนกลาง ไม่มีหรือไง ไม่ได้กลับบ้านทั้งคืนเลยนะ ได้เสียกันแล้วหรือยัง พี่ชิดใจเขาได้หรือยังล่ะ ถ้าได้แล้วเราจะได้คุยเรื่องสินสอดกับตระกูลอย่าคิดจะเล่นตุกติกอะไรลับหลังเรา ไม่นะ อย่างโง่ไปหน่อยเลยจำไว้ว่าต้องหาหลักฐานมาด้วย ไม่อย่างนั้นถ้าตระกูลเว้ยปฏิเสธเราทุกคนที่นี่รอเงินไปใช้หนี้กันอยู่ ทางศูนย์ลดตามทวงฉันหลายรอบแล้ว แม่ครับ รีบ ผม เข้าหน่อย พูดอะไร The บ้างสิ film was translated and อย่าคิดว่าแค่ได้ narrated แต่ง by งาน M. แล้วจะทิ้งพวกเราได้ ถ้าวันนี้แกไม่กลับมา เราจะไปหาที่บริษัทของเขามาดูกันว่าใครกันแน่ที่จะเสียหน้า หมั่นโถ หมั่นโถ คุณเป็นใครทำไมถึงรีบร้อนขนาดนั้น ฉันมาหาหัวถง ว่าต้องลาออกไปแล้ว เธอพูดออกไป อะไรนะ ลาออกแล้วเหรอ ก็สมควร งั้นฉันจะไปหาไอ้เวนเว้ยปิงหลาน คุณเป็นใคร ฉันเป็นใคร ฉันเป็นใครแล้วมันธุระอะไรของเธอ ฉันเป็นคนของครอบครัวเจ้านายหญิง ตาหาเว็บเป็นแกรนอยู่ใช่ไหมฉันอยากจะหาเขาด้วยตัวเอง ทั้งวันฉันไม่เห็นหน้าเขาเลย เขาไม่ยอมไปทำงาน และไม่ยอมรับโทรศัพท์ด้วย แต่โชคดีที่ฉันมีตำแหน่งของเขาในโทรศัพท์ของฉัน ส่งมา เลิกกันเถอะ ว่าถง คุณเห็นผมเป็นอะไร The film was translated and narrated by M. Media. ดูสภาพตัวเองสิ แกก็ไม่ต่างอะไรกับสุนัขข้างถนน ไม่มีอะไรให้แกทำที่นี่แล้วกลับบ้านไปซะเข้าไปข้างในเลยแก ไม่เลวคุณมีใจและมีพลังดีนี่ พลังงาน พลังงานบ้าอะไรกันคราวหน้าแกไม่ลองทำเองดูบ้างล่ะ อาหารว่างมื้อดึกนี้เสียเปล่าหมด คุณจะไปไหน เดี๋ยวผมไปส่งที่บ้าน ของแกจัดการเสร็จแล้ว ทีนี้ฉันก็ต้องไปจัดการเรื่องของฉันบ้าง
คุณหนูกลับมาแล้ว เมื่อวานนี้แกไม่กลับบ้านทั้งคืน ตกลงว่าทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จ ฉันบอกแกแล้วไงว่าแกวิ่งวุ่นทั้งคืน แล้วเรื่องแค่นี้แกยังจัดการไม่ได้หรือไง อะไรนะ ไม่สำเร็จหรือแกไปวันท่าใส่เขาอีกแล้วใช่ไหม ดูสภาพแกสิ อุตส่าห์ได้รับโอกาสแล้วแต่กลับคว้าไว้ไม่ได้ คุณพูดเรื่องอะไร นางเด็กไม่ได้เรื่อง แกกำลังร่วมมือกับคนนอก มาวางแผนเล่นงานครอบครัวตัวเองอยู่ใช่ไหม อย่าคิดว่าแค่ได้นอนกับเขา แล้วแกจะสูงส่งกว่าพวกเรา เขาใช้เงินฟาดหัวแกนิดหน่อย แกก็หลงเชื่อเขาเข้าจริง ผมบอกคุณแล้วไงว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ๆ นางเด็กไม่ได้เรื่อง แกถ่ายรูปไว้แล้วยังจะปฏิเสธอีกใช่ไหม โทรศัพท์แกอยู่ไหน คนดู แกได้ถ่ายรูปไว้บ้างหรือเปล่า นี่มี ไม่มีรูปถ่ายอะไรทั้งนั้น ไม่มี นั่นก็แค่ได้สิกันแล้วสินะ ไม่ใช่คุณ แกได้กับเขาแล้วยังไม่คิดจะเก็บหลักฐานไว้หรือลิงก์แกมานี้เพื่ออะไรกัน ส่งข้อความหาเขาเดี๋ยวนี้ นัดเขาออกมาเจอบอกให้เขาไปเจอที่โรงแรมทำตามที่ฉันสอนแป๊ะๆแล้วอัดคลิปไว้ให้หมดถ่ายวิดีโอให้ครบทุกมุม คุณป่วยหรือเปล่า บอกอะไรให้นัดฉันวางเงินจองรถคันนั้นไปแล้ว ภายใน1 สัปดาห์ ถ้าแกไม่หาเงินมาล้างนี้ให้ครบ แกได้เจอดีแน่ เราเลิกกันไปแล้ว อย่าได้หวัง ที่จะพึ่งพาผมอีกเลย แก ลูก อย่าโกรธเลยนะ อย่าโกรธเลย เดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแรงไปซ่าเปล่าๆ มานั่งพักก่อน มานั่งก่อนเถอะ อย่าโกรธไปเลย อย่าโกรธไปเลยนะลูก ฉันต้องการรถคันนั้น ดูใหญ่นั่นสิ ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง แม่จะจัดการซื้อให้ลูกเอง The film was translated and narrated by M Media. ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ คุณกำลังแสดงละครฉากใหญ่เพื่อใครอยู่ตลอดทั้งวัน ถ้าเข้าไปแล้วก็ให้เข้าไปสิ คุณไม่ลองไปตามเขากลับมาหรือ คุณมีสิทธิ์อะไรมาสั่งผม ออกไป ออกไปจากที่นี่ซะ พอที่ ผมจะไปแล้วเวปิงร้อนผมปฏิบัติกับคุณเหมือนพี่น้องมาตลอดปรากฏว่าในสายตาของคุณ ผมก็เป็นได้แค่คนรับใช้ของตระกูลไว้เท่านั้น ทำไมเธอยังไม่มาอีก แล้วพวกคุณล่ะ เป็นอย่างไรบ้าง ไม่มีใครรับสายเลย ปิดเครื่องไปแล้วด้วย ติดต่อเธอไม่ได้เลย ถ้าอย่างนั้นพวกคุณก็ต้องรู้ใช่ไหม ว่าวาทงพักอยู่ที่ไหน ฉันรู้จักกับเธอมา7-8 ปีแล้ว แต่ฉันยังไม่เคยไปที่บ้านของเธอเลย เธอไม่เคยพูดถึงครอบครัวของเธอเลยเหมือนกัน เรื่องมันกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไง ท่านประธานวาน พวกคุณสองคนเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฉันนึกว่าหอว่าทงค่อนข้างจะเอ็นดูคุณนะ เรื่องมันลงเอยแบบนี้ได้ยังไง ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ คือต้องหาตัวเธอให้เจอก่อน เราจะตามหาตัวเธอได้จากที่ไหน สรุปว่าอย่างไร เรายังไม่มีแม้แต่ที่อยู่ของเขา เราต้องออกตามหา ต่อให้ต้องพลิกแผ่นดินหา เราก็ต้องเจอเธอ The film was translated and narrated by M Media. ขอโทษนะครับ คุณเคยเห็นคนคนนี้ไหม ไม่เคยเห็นหน้าพ่อหนุ่ม คุณเคยเห็นคนคนนี้ไหม ไม่เคยเห็นหน้า ฮัลโหล หัวทง กินอะไรหน่อยสิ คุณเห็นผู้หญิงคนนี้บ้างไหม ไม่ใช่
ได้ข่าวว่าคุณกำลังตามหาใครบางคนอยู่ คุณหลินพอจะมีคำแนะนำอะไรไหมครับ ทำไมถึงไม่ขอให้ผมช่วยล่ะ เพียงเพราะคุณหาเธอไม่เจอ ไม่ได้หมายความว่าผมจะหาไม่เจอ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่คุณใจดีแบบนี้ ก็นะ เป็นเพราะว่าผมแค่ชอบดูละครฉากดีๆ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ระหว่างคุณกับคุณหนูคนรวยนั่นทำไมทุกอย่างถึงพังไม่เป็นท่าแบบนี้ หรือว่ากลเม็ดทั้งหมดที่ฉันสอนไป มันเสียเปล่าหมดเลยงั้นเหรอ ไม่รู้จะหวังท่าไปทำไมเซตเมนที่เขาโยนให้ยังมีค่ามากกว่าแกสิเท่าลองส่องกระจกดูสิแล้วดูสภาพตัวเองบ้างจะว่ามาส่งไปทำไม ระหว่างเราไม่มีอะไรต่อกันแล้ว ไม่มีอะไรถ้าไม่มีอะไรแล้วทำไมเขาถึงให้เงินแกเดือนละ90,000ต่อให้ใกล้ตัวแกคิดว่าตัวเองมีค่าถึงขนาดนั้นเชียวหรือยังพลาดทุกตัวอีกหรือบอกไว้ก่อนให้เงิน90,000นั้นฉันจ่ายค่าจองไปเรียบร้อยแล้วถ้าวันนี้แกไม่รีบกว่าลูกเศรษฐีคนนั้น The กลับ film มา was ฉันจะจัด translated การแกให้รับคาบเลย and เงินก้อนนั้น narrated ผมให้ by แม่ M-Media. คุณมีสิทธิ์อะไรมาใช้เงินนั่น พูดเพ้อเจ้ออะไรของคุณนะนางตัวซวย เงินนั่นเป็นของฉันแล้ว ฉันจะใช้มัน ยังไงก็ได้ตามใจฉัน ฉันแค่ถามคุณว่า คุณจะดึงตัวคุณหนูคนรวยนั่นกลับมาได้หรือไม่ได้ ไม่นะ ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ แค่แวะมาหาคุณ อีกอย่าง ผมพาใครบางคนมาพบคุณด้วย ถงถง พวกคุณเป็นใครกัน คุณป้าครับ ผมขอแนะนำให้รู้จัก นี่ คือแฟนของลูกสาวคุณ และผมคือ แฟนของ แฟนลูกสาวคุณ คุณชายลองเว้ย ในที่สุดคุณก็มาถึง เด็กคนนี้ เธอต้องได้รับการอบรมสั่งสอนมาตั้งแต่เด็กแล้ว หากวันไหน ที่เธอไม่เชื่อฟังคุณ จะตีหรือจะด่าทอเธออย่างไรก็ตามสบายเลย เอาที่คุณต้องการได้เลย เปล่าครับ ผมไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะท่านอา คุณป้าครับ คุณอย่าเพิ่งร้อนใจไปเลย วันนี้พวกเรามาที่นี่ ก็เพื่อจะเคลียร์เรื่องความสัมพันธ์นี้ กับลูกสาวของคุณให้จบสิ้นกันไปเสียที ผมผ่านโลกมาเยอะแล้วค่ะคุณป้า ผมเข้าใจครับ คุณคือผู้ใหญ่ในบ้าน ลูกสาวของผมมาจากครอบครัวธรรมดา ถ้าหากเธอได้ไปเป็นอนุในบ้านของคุณ เธอคงจะพอใจมากแล้วครับ จากนี้ไป คุณจะให้เธอคอยชงชาเทน้ำคอยปฏิบัติพวกคุณทุกคนก็ได้ ถ้าคุณสั่งให้เธอไปทางทิศตะวันออก เธอจะไม่กล้าหันไปทางทิศตะวันตกแน่นอน แม่ แม่ไม่อายบ้างหรือไง ท่านอาผมว่าท่านเข้าใจผิดแล้ว ระหว่างเธอกับผมมันไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านคิด ออกไป ออกไปจากที่นี่ แล้วจะให้ฉันไปไหนล่ะ วันนี้ฉันแค่อยากมาดูละครฉากใหญ่เท่านั้น ทำไมฉันต้องไปตอนนี้ด้วย ถงถง เห็นหมดเปลือกแล้วสินะ คุณยังคิดจริงๆหรือว่าเรามีโอกาส ไม่จริงหรือ คุณเอา2 เรื่องนี้มาเปรียบเทียบกันได้ยังไง คุณมีพี่ชาย ผมมีน้องชาย คุณมีพ่อแม่ ผมก็มีพ่อแม่เหมือนกัน แต่เราเหมือนกันจริงๆเหรอ พ่อของคุณทำงานมาทั้งชีวิต เพียงเพื่อให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องกินอยู่ พี่ชายของคุณถนัดนักเรื่องเสเพลไปวันๆ เพียงเพื่อให้คุณเติบโตมาโดยไม่ต้องกังวลอะไรเลย แล้วผมล่ะ ผมยอมทิ้งความถูกต้องเพื่อหาเงิน90,000 หยวน ทั้งชีวิตของผมไม่เคยหาเงินได้มากขนาดนั้นมาก่อน คุณรู้ไหมว่า ผมมีความสุขแค่ไหน ผมแค่อยากให้แม่ เอ่ยปากชมผมสักคำ แค่คำเดียว แต่แม่กลับหันไปให้เงินก้อนนั้น The film was translated กับน้องชายไม่เอาฐานคนนั้น and narrated by M-Media. แถมยังให้มันซื้อรถอีก แล้วยังมาตามทวงเงินที่เหลือจากผม ครอบครัวแบบนี้คุณไม่คิดว่ามันน่าขันบ้างหรือไง แต่นั่นมันเรื่องของพวกเขา ส่วนคุณก็คือคุณ คุณคิดจริงๆหรือว่าจะตัดขาดได้ง่ายๆ คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ ถึงจะถมความโลภของพวกเขาให้เต็ม คุณไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้า พวกเขาจะเอาชื่อเสียงตระกูลของคุณ ไปทำเรื่องเลวร้ายสารพัด คุณพร้อมจะปล่อยให้มันเกิดขึ้นจริงๆเหรอ ต่อให้คุณพร้อม แล้วพ่อของคุณล่ะ แล้วตระกูลเว่ยล่ะ พ่อของฉันเขา เว่ยปิงหราน คุณก็เป็นแค่คุณ คุณตัดสินใจแทนใครไม่ได้
คุณทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น และที่สำคัญคุณตัดสินใจแทนตระกูลเว่ยไม่ได้ คุณไม่ได้ เข้มแข็งอย่างที่คิดหรอก และผมก็ไม่ได้ อ่อนแออย่างที่คุณคิดเหมือนกันเว่ยปิงหราน คุณก็คือคุณ คุณไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจแทนคนอื่น คุณไม่มีสิทธิ์บงการอะไรทั้งนั้น และแน่นอนว่าคุณไม่มีสิทธิ์บงการตระกูลเว่ย คุณไม่ได้ แข็งแกร่งอย่างที่คุณคิดหรอก ท่านประธานท่านรีบผมหรือครับเขาทำอะไรหน่อยช่วงนี้เว็บปิงร้านเป็นอย่างไรบ้างทำไมเขาถึงดูแปลกไปผมและตรงล่ะทำไมช่วงนี้ถึงไม่เห็นหน้าเธอเลยอันที่จริงผมไม่แน่ใจนะว่าเกิดอะไรขึ้นผมรู้แค่ว่าครั้งที่แล้วพ่อครับ พ่อไม่ดื่มไม่ใช่หรือครับ ดื่มชามาตั้งหลายปีผมบริหารสถานนี้มานานแล้วคุณดูไหมอะไรที่ทำให้มันรสชาติดีขนาดนี้สมัยก่อนตอนที่ผมตกต่ำที่สุดข้าวปลาผมยอมอดตายแต่ชาแบบนี้ผมขาดไม่ได้เลยคนเราเวลาในลำหมดแรงแค่ข้าวสักคำจึงกลืนไม่ลงแต่แค่ได้จิบชานี้สักนิดมันก็ช่วยต่อชีวิตให้กลับมาได้ครึ่งหนึ่งเลย ถ้าอย่างนั้นทำไมไม่ทานข้าวก่อน แล้วค่อยไปทำงานล่ะครับ คุณดูไหมว่าผมประสบความสำเร็จในธุรกิจได้อย่างไรอันที่จริงผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันคนรุ่นผมไม่ค่อยได้รำเรียนมาเท่าไหร่ The film was translated สิ่งที่เรา and เพิ่งทำ narrated by M ก็คือความก Media. ล้าที่จะสู้และผลักดันตัวเองไปข้างหน้าถามว่าทำไมถึงไม่กินข้าวก่อนเริ่มทำงานน่ารู้นั่นก็เพราะคุณไม่รู้หรอกว่าวันนั้นคุณจะหาเงินได้เท่าไหร่หรือจะพอค่าข้าวหรือเปล่าคุณแค่ต้องเริ่มลงมือทำถึงตอนนั้นคุณถึงจะรู้ว่ามันไปรอดไหมในระหว่างนั้นถ้าเหนื่อยหรือลำบากก็ดื่มเบียร์สักแก้วแล้วก็ทำต่อไปถ้าผมมัวแต่รอให้ทุกอย่างพร้อมสับก่อนเริ่มทำเกรงว่าผมคงไม่มีวันสร้างบริษัทใหญ่โตขนาดนี้ได้พ่อรู้ ตอนที่พ่อไปขนของคราวก่อน พ่อก็ตระหนักได้แล้วว่า ทั้งหมดนี้ มันยากกว่าที่พ่อจินตนาการไว้มาก ผมไม่ได้กำลังจะสอนคุณทำธุรกิจหรอกนะธุรกิจก็มักจะเหมือนกับชีวิตนั่นแหละถ้าคุณต้องการอะไรสักอย่างจริงๆคุณไม่จำเป็นต้องรอให้ทุกอย่างพร้อมก่อนที่จะคอยคว้ามันตราบใดที่คุณต้องการมันคุณต้องรู้จักทุ่มสุดตัวและสู้เพื่อมันเรื่องหัวใจก็เหมือนกัน ผมเข้าใจครับ แต่ว่าถงพูดถูกเรื่องหนึ่ง ผมยังไม่มีคุณสมบัติพอที่จะรับผิดชอบทั้งหมดนี้ และผมก็ไม่รู้ว่าผมมีดีพอหรือเปล่า เมื่อพูดถึงความรู้สึกมันไม่มีคำว่าคู่ควรหรือไม่คู่ควรหรอกถ้าจะพูดถึงความคู่ควรมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีความจริงใจนั้นหรือไม่ส่วนเรื่องอื่นควรเป็นสิ่งที่คุณทั้งสองคนช่วยกันสร้างขึ้นมาว่าต้องเป็นคนอ่อนแออย่างนั้นหรือ และฉันก็ไม่ได้ อ่อนแออย่างที่คุณคิดเหมือนกัน ไม่หรอก ถ้าอย่างนั้นก็จบ
คุณแค่ต้องพิสูจน์ให้เธอเห็น ว่าคุณมีความจริงใจนั้น ให้เธอได้เห็นว่าคุณจริงใจแค่ไหนถ้าทั้งสองคนมีความจริงใจบนโลกใบนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะขวางทางพวกคุณได้เจ้าเด็กโง่มานี่สิมีอะไรหรือ สวัสดีหมันโถ ตรงๆฉันไม่ค่อยดีเลย รีบมาช่วยฉันแล้วเข้า เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงทำแบบนั้น ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอก รีบมาช่วยฉันเดี๋ยวนี้ ฉันอยู่ที่จัตุรัสเลโกกหลังบ้านฉัน คุณต้องมานะ ถ้าคุณไม่มาคุณจะไม่ได้เห็นหน้าฉันอีก ทำไมเธอถึงวางสายไป มาแล้วเข้าถง มาเร็วเข้าตรง เค้กชิ้นน้อยแสนหวาน ผมเคยคิดว่า ผมเพิ่งปิดประตูบานหนึ่งไป แต่ผมไม่คาดคิดว่าสวรรค์ได้เปิดหน้าต่างบานใหม่ให้ผมแล้ว สัญญาใจ มาเซ็นกันเถอะ ๆเราจะซิงกันเลยไหม เรามาเซ็นกันไหม นับจากนี้ไป เราสองคนจะไม่มีวันพลากจากกัน ถึงผมจะเก่งเลขไม่เอาไหน แต่ผมเข้าใจดีว่า นี่ไม่ใช่แค่สัญญาเรื่องเวลา แห่งการเวลา แต่เป็นคำมั่นสัญญาที่ประจักษ์ต่อชั่วนิรันดร์นับจากนี้ไป The film was ผมค่อยๆ translated เข้าถึงจิตวิญญาณ and ของคุณ narrated by M Media. แต่ก่อน ผมไม่เคยเข้าใจ เลยว่าสายไหมชิ้นนี้ มีความหมายอย่างไร แต่ต่อจากนี้ไป ผมจะพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อทำให้ทุกความปรารถนาของคุณเป็นจริงไปตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ ดอกไม้สีรุ้ง ตรงๆ มานี่สิ ตอนนี้เลย เธอเป็นของฉันแล้ว เป็นครั้งแรกที่ผมกล้าฝัน ฝันว่าเราจะสามารถเป็นเหมือนคู่รักธรรมดาทั่วไป มีความสุขและอ่อนหวาน ไร้กังวล แต่ลึกๆแล้วผมรู้ดีว่าเบื้องหลังของคุณซ่อนความเจ็บปวดที่ผมไม่อาจแต่ต้องได้เอาไว้ ผมอาจจะไม่มีวัน เข้าใจความเศร้าโศกนั้น แต่ผมมั่นใจในสิ่งหนึ่ง มาเถอะ ผมไม่มีวันปล่อยคุณไป ตายแน่ นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ผมรู้แล้วว่า ฉันก็ตายเหมือนกัน ไม่มีพลังใดจะพรากเราจากกันได้ แม้แต่ความเป็นความตาย เหมือนกับครั้งก่อน ตราบใดที่คุณหันกลับมา ผมจะปรากฏตัวอยู่ตรงนั้นเสมอ ตอนนี้ คุณเต็มใจจะหันกลับมาหาผมไหม ผมรู้ว่าผมยังแข็งแกร่งไม่พอ ที่จะสามารถปกป้องคุณจากความเจ็บปวดทั้งหมดนั้นได้ แต่ได้โปรดเชื่อใจผม ตราบใดที่เราอยู่ด้วยกัน ไม่มีอะไรเอาชนะเราได้ ทำไมรายชื่อแขกถึงไม่ครบแบบนี้ ไม่มีชื่อฝ่ายเจ้าสาวเลยสักคน ฝ่ายเจ้าสาวล่ะ ผมไม่รู้ว่าใครจะมาบ้าง ผมเลยลงชื่อใครไม่ได้เลย แล้วพ่อแม่ของวัทุมล่ะพวกคุณสองคนเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่แบบนั้นการแต่งงานรู้สึกไม่กำลังประกาศสิทธิ์แม้แต่ทุ่มเดินลงไปก็ยังไม่ได้ผล นี่ก็ปาเข้าไป388 ล้านแล้ว เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ได้ต้องการแค่เงิน อะไรนะ388 ล้าน แล้วนั้นยังไม่พอดีหรือ ๆ คุณหนูหลิน นี่คุณกำลังจะบอกว่า เราควรจะไปสร้างเรื่องนั้นเหรอ แน่นอน ไม่อย่างนั้นคุณจะมั่นใจได้ยังไงว่าจะได้เงิน
แต่ถ้าเรายังโกเรื่องแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆและคนตระกูลเวลลมได้จริงๆเราจะไม่กลายเป็นฝ่ายที่ไม่ได้อะไรเลยหรอกหรือ ฉันไม่รู้ริงริงว่า ควรจะเรียกคุณว่าคนใจดีหรือว่าคนโง่กันแน่ ถ้าคุณไม่สร้างเรื่องขึ้นมาตระกูลเว่ยจะยอมถอยหรือ อีกอย่าง ถ้าหากเขาตั้งใจจะไม่จ่ายแม้แต่สตางค์เดียว ต่อให้คุณทำร้ายพวกเขาได้ แล้วคุณจะทำอะไรได้ พวกคุณไม่ใช่คนที่เสียเงินสักหน่อยแล้วจะกลัวอะไร นี่ต้องชดใช้ นี่ต้องชดใช้นั่นคือกฎแห่งธรรมชาติ มาดูเร็วเข้า มาดูนี่เร็วห้างสรรพสินค้าไว้กำลังจะล้มละลายแล้ว พวกเขาเอาของปลอมมาปนกับของจริง พวกมันไม่มีจิตสำนึกท่านประธานสถานการณ์ชัดเจนแล้วเรื่องนี้จำเป็นต้องได้รับการแก้ไขอย่างเหมาะสมมิฉะนั้นบริษัทคงจบสิ้นแล้วในความคิดของคุณเราควรแก้ไขมันอย่างไรจะสร้างความรับผิดชอบให้ทุกคนให้คนที่ต้องรับผิดชอบออกมารับผิดชอบไม่มีเหตุผลอะไรที่คนอื่นจะต้องมาเสียเงินโทษเรื่องนี้ถ้ามองตามตั้งขนาดความเสียหายจากคำสั่งซื้อนี้จะต้องถูกแบกรับโดยพวกเราทุกคนเลยโดยไม่ให้กระทบต่อผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้นคนอื่นฟังดูเป็นอย่างไรบ้างนั่นคงจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแต่ความเสียหายจากเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีแค่ตัวเลขในสัญญามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นชื่อเสียงของบริษัทความน่าเชื่อถือทั้งสินค้าที่ถูกส่งขึ้นออเดอร์ที่ถูกจับเลิกและลูกค้าที่มีศักยภาพผมเกรงว่ามันคงจะอธิบายได้ยากมากจริงอย่างว่าถ้าคุณพูดแบบนั้นลูกชายของผมได้ทำผิดพลาดจนส่งผลกระทบต่อบริษัทผมเกรงว่าในฐานะประธานบริษัทผมเองก็ยากที่จะปัดความรับผิดชอบได้ นี่เป็นความผิดของผมคนเดียว ไม่เกี่ยวกับพ่อของผม คุณชายรองผู้ล้อเล่นแล้ว ในแง่ของตำแหน่งคุณจัดการทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง แต่ในแง่ของน้ำหนักความรับผิดชอบต่อให้คุณลาออกเพื่อรับผิด คนภายนอกก็จะยังคิดว่าการบริหารจัดการภายในของเรานั้นแย่จะเรื่องเล็กแล้วปล่อยเรื่องใหญ่สำหรับมุมมองของสาธารณชนผมเกรงว่ามันคงจะอธิบายได้ยากจริงๆ คุณ คุณเด้งพูดมีเหตุผลส่วนเรื่องน้ำหนักความรับผิดชอบผมเวมิงถือครองหุ้นของบริษัทอยู่ 39%เซียวหรันก็เป็นลูกชายของผมเหมือนกัน The film was translated and narrated by M. เป็นยังไงบ้าง อย่าว่าแต่ยอดขายเลยครับแค่ไรมาบิวอย่างยากอาจต้องใช้เวลาถึง5 ปีถึงจะฟื้นตัวได้ สัญญาอยู่ที่ไหนเอามาให้ฉันดูสิจำนวนมหาศาลขนาดนี้ กับกำหนดการส่งมอบที่กระชั้นชิด เรื่องนี้แค่ รอเดี๋ยวนะ ท่านประธาน ผมมีไอเดียครับ ท่านประธานครับนี่มันบ้าไปแล้วถ้าเกิดความผิดพลาดแม้เพียงนิดเดียวมันไม่ใช่แค่การสูญเสียเงิน1 หรือ 2 ล้านทิ้งตอนนั้นครูบริษัทด้วยจะมีสินทรัพย์สภาพคล่องทั้งหมดถูกล็อกไว้และบริษัทจะไม่มีพื้นที่ให้ขยับตัวได้อีกเลยคุณมั่นใจแค่ไหน ผมมั่นใจว่าเราจะไม่แพ้ ดีมากในฐานะผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของบริษัทผมขอแจ้งให้พวกคุณทุกคนทราบว่าผมตัดสินใจแล้วที่จะทุ่มสุดตัว คุณหนู เงินจากตระกูลเว่ยโอนเข้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ ฉันเคยคิดว่า พวกเขาจะยืดจนกว่าสัญญาจะหมดอายุ ไม่นึกเลยว่า พวกเขาจะยอมจำนนเร็วขนาดนี้ คุณหนู พวกเขาส่งเงินมาจริงค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ค่าชดเชยกรณีผิดสัญญาจำนวน120 ล้าน แต่กลับโอนมาให้200 ล้านโดยตรงเลยค่ะ โดยอ้างว่าเป็นเงินมัดจำค่ะ อะไรนะ คุณหนู ตามสัญญาแล้ว ทันทีที่เครือบริษัทเว่ยจ่ายเงินมัดจำเราจำเป็นต้องส่งมอบงานให้เสร็จสิ้นภายใน1 สัปดาห์ แต่เรา คือบริษัทเว่ยได้รับคำสั่งซื้อส่งออกปริศนาจำนวนมหาศาลส่งผลให้ยอดขายไตรมาสที่ 3 พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์หุ้นของเครือบริษัทเว่ยปรับตัวสูงขึ้นติดต่อกัน7 วันและกลับมาผงาดได้อย่างเป็นทางการหลังจากยอมรับว่าผิดสัญญาเครือบริษัทหนึ่งก็เผชิญกับภาวะหุ้นตกและถูกตรวจสอบความน่าเชื่อถือเครือบริษัทเว่ยได้รับเงินค่าชดเชยจำนวนมหาศาล บริษัทต่างประเทศที่เราเพิ่งจดทะเบียนใหม่ได้บรรลุข้อตกลงแล้วที่จะยกเลิกคำสั่งซื้อกับบริษัทแม่ครั้งนี้หัวถงไม่เพียงแต่ช่วยให้บริษัทควบคุมความเสียหายได้แต่ยังช่วยให้บริษัทมีกำไรเกือบ500 ล้านแม่ท่านประธานครับท่านมีสายตาที่แปลมเรื่องคนจริงๆครับถึงขั้นหาลูกสะใภ้ที่มีความสามารถพิเศษเช่นนี้มาได้แน่นอนสำหรับอนาคตของ The เครือบ film ริษัท was เว้ย translated ผมก็หมดห่วงแล้ว and narrated เพียงแต่ by สิรัน M Media. ในอนาคตผมเกรงว่าเขาคงจะกลัวภรรยาสำหรับเรื่องธุรกิจของคุณหนุ่มสาวผมคงเข้าไปยุ่งไม่ได้อีกอย่างไรก็ตามในอนาคตพวกคุณทุกคนห้ามรังแกพวกเขาโดยใช้ความอาวุโสเด็ดขาดพวกเราไม่กล้าหรอกครับคุณโนลินตามผลงานล่าสุดของคุณและความเสียหายมหาศาลที่คุณก่อไว้กับบริษัทคณะกรรมการบริหารได้ตัดสินใจที่จะถอดถอนคุณจากทุกตำแหน่งและขอสังวนสิทธิ์ในการดำเนินคดีทางกฎหมายกับคุณสำหรับพฤติกรรมของคุณในช่วงที่ดำเนินธุรกิจนี้ ออกไป คุณก็ยังปากเสียเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน อยากเห็นฉันทำตัวน่าสมเพชงั้นเหรอ แค่แกนะหรือนางคนชั้นต่ำ แกมีสิทธิ์อะไรมาอยู่ที่นี่ ไม่ว่าผมจะสมควรได้รับหรือไม่ผมก็เห็นมามากพอแล้ว ผมพอใจมาก ออกไป ออกไป วันนี้ผมมาที่นี่เพื่อตรวจนับทรัพย์สินตระกูลหลินของคุณไม่สามารถชดใช้ค่าเสียหาย500 ล้านได้ ทุกอย่างที่นี่วันนี้ รวมถึงสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณ ผมสามารถประเมินมูลค่าและยึดไปได้ จะยึดไปงั้นหรือ สิ่งเหล่านี้ นี่คือทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลหลินของฉัน บางทีพวกเขาอาจเคยเป็น ถ้าคุณไม่ใจดำและโลภมากขนาดนี้ คุณจะพ่ายแพ้ย่อยยับขนาดนี้ได้อย่างไร สูญเสียไปงั้นหรือ เป็นไปไม่ได้ ฉันไม่เคยพ่ายแพ้ ทุกอย่างที่นี่เป็นของฉัน รวมถึงเว้ยปิ่งล้านด้วย คุณกำลังหลอกตัวเอง น่าสมเพชจริง ปล่อยฉันนะ ฉันจะฆ่ามัน ปล่อยฉัน ๆ เชิญสนุกให้เต็มที่ นี่คือผลกรรมที่ผมเตรียมไว้ให้คุณ กรรมตามสนอง ฉันจะบอกให้ว่ากรรมตามสนองที่แท้จริงคืออะไร พอกับแม่ของแก แม้แต่น้องชายของแกเอง ฉันจ่ายเงินให้พวกเขาแค่50,000 แค่50,000เท่านั้น พวกเขาก็กระตือรือร้น ที่จะกำจัดแกแล้ว แล้วถ้าตระกูลเว่ยชนะในครั้งนี้จะเป็นไรไปล่ะ แก และครอบครัวของแกนั่นแหละ จะเป็นได้แค่เรื่องตลกไปตลอดกาล เรื่องตลก มีอะไรหรือเปล่า ไปได้ไม่สวยหรือ ไปกันเถอะ The film was translated and narratedพ่อครับ เกิดอะไรขึ้น ซิลรันรายชื่อแขกนี้มันอะไรกันในส่วนของทงทงทำไมถึงไม่มีอะไรเขียนไว้เลย ส่วนเรื่องถงถง เป็นไปได้ว่าอาจจะไม่มีใครมาเลยครับ เธอสองคนเข้ามาฆ่าในเดี๋ยวนี้ ท่านประธานครับเรียกผมหรือครับ ยังเรียกผมว่าประธานอยู่อีกหรือ พ่อครับ ทงทงเรื่องงาน The แต่งงาน film นี้ was translated พ่อแม่คงจะมีความ and คิดเห็นอย่างไร narrated ผม by พอจะเข้า M ใจอยู่บ้าง Media. ผมแค่อยากรู้ว่าความคิดของเธอเองเป็นอย่างไร พวกเขาทำเกินไปจริง ๆ ถ้าพวกเขาอยากมาในวันแต่งงานก็มาได้
ถ้าไม่อยากมาก็ไม่เป็นไร ยังไงก็ตาม ผมไม่อยากให้พวกเขามาเกาะตระกูลเว้ย และทำตัวเป็นปิงดูดเลือด ส่วนเรื่องค่าสินสอด ผมจะไม่ยอมจ่ายให้พวกเขาแม้แต่เซนเดียว ผมเข้าใจว่าจะโกรธแต่สายสัมพันธ์ครอบครัวไม่ใช่สิ่งที่เธอจะตัดขาดกันได้ง่ายๆคนหนุ่มสาวไม่ควรทำอะไรวุ่นวายในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ตกลงกันไม่ได้ทำใจตัวเองดูให้ดีเถอะว่าเธอต้องการที่จะตัดขาดจากพวกเขาไปตลอดกาลจริงๆหรือเธอหวังว่าจะได้รับคำอวยพรจากใจจริงของพวกเขาเพื่อให้พวกเขาเข้าใจเธอและมีความสุขไปกับเธอเรื่องที่ผ่านไปแล้วพวกเขาอาจจะไม่รู้สถานการณ์ทั้งหมดและเราก็ไม่อาจตัดความเป็นไปได้ที่คนเซลินคนนั้นจะเป็นคนคอยเสียมอยู่เบื้องหลังแต่ว่าเวลาผ่านไปนานขนาดนี้แล้วพวกเขาอาจจะเป็นมุมมองไปแล้วเป็นไปได้สองทีเดียวผมหวังว่าเธอจะลองคุยกับพวกเขาดีๆสักครั้ง ถ้าอย่างนั้นผม วันนี้ผมยังมีธุระของบริษัทต้องจัดการเอาแบบนี้ไหมผมจะให้เธอลาอยู่ทุ่งนี้1 วันเธอไปกับคุณชายรองไว้ซะผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นอย่างไรไม่สำคัญแต่อย่างน้อยเธอก็จะไม่ต้องมานึกเสียใจภายหลัง ขอบคุณครับพ่อ ไปเถอะพี่เคยมาแล้วพี่คะมานี่พี่สาว คุณชายรองเว่ยก็อยู่ที่นั่นด้วย นั่งลงพี่ก็เชิญนั่งพี่เคยเชิญนั่งครับ คุณป้าครับ ครั้งนี้พวกเรามา เพื่อมาคุยเรื่องงานแต่งงานเป็นหลักครับท่าทีของพวกเราเมื่อครั้งก่อนไม่ค่อยดีนักได้โปรดอย่าถือสาเลยนะครับคุณป้า ไม่มีอะไรหรอก พวกเธอเนี่ย ผมเข้าใจ ดังนั้นเกี่ยวกับค่าสินสอดที่เราคุยกันไว้3,880,000เมื่อครั้งก่อนคุณป้าครับคุณป้าคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ เรื่องนั้นคุยกันง่าย พวกนักธุรกิจ กว่าจะหาเงินได้แต่ละบาทมันไม่ง่ายเลย ผมเห็นในข่าวว่าตระกูลเว่ยของคุณคราวนี้ เล่นงานจนยับเยินคนแซ่หลินคนนั้น ผมรู้ว่าคุณมีความสามารถจริงๆ ผมมองคนไม่ผิดจริงๆ3,880,000ตกลงกันตามนี้ แล้วพอถึงเวลา คุณก็แค่จัดการจ่ายข้างวันงวดสุดท้ายรถของหัวเหยาจู่แล้วทุกอย่างก็จะจบลง คุณป้าครับตกลงตามนี้ใช่ไหมครับ ตกลง ครอบครัวของเรา ไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้น The film was ดีจังเลยครับ translated พวกเราจะรีบจัดการให้ and เดี๋ยวนี้ narrated by M. พี่เคย Media. ท่านเจ้าใจกว้างจริงๆพี่เคยไม่ลูกเคยที่ดีของผม เชิญคุณจัดการได้เลย พวกเราจะไม่ขัดขวางคุณแน่นอน ท่านประธานเว้ย เมื่อ2 วันก่อน เรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้ว ถึงขนาดที่คุณต้องเดินทางมาด้วยตัวเอง อะไรทำให้คุณมาที่นี่คราวนี้หรือครับ เรื่องที่เด็กๆยังตกลงกันไม่ได้จำเป็นต้องมีคนมาจัดการให้เห็นผลใช่ถูกต้องเลยครั้งก่อนตอนที่คุณชายรองเว้ยได้ถึงค่าสินสอด3,880,000นั้นก็ถูกเจ้าทุนขาดจะมาเสียก่อนเกิดความเข้าใจผิดกันเล็กน้อยระหว่างนั้นนะครับ เรื่องเข้าใจผิดเล็กน้อย แล้วตกลงว่าคุณตั้งใจจะให้เท่าไหร่กันแน่ตามหลักการแล้วการที่ตระกูลเว่ยจะรับสะใภ้เข้าบ้านไม่ต้องพูดถึง3,880,000เลยต่อให้เป็น1 หรือ 2 เท่าของจำนวนนั้นก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรทว่าในเมื่อเรากำลังจะกลายเป็นดงกันโดยธรรมชาติแล้วเราก็ควรคำนึงถึงอนาคตในระยะยาว อนาคตระยะยาว ในเครือบริษัทเว่ยผมถือหุ้นอยู่39%เสียรายเป็นเพียงแค่วันเถิดรับเงินเดือนประจำเท่านั้นด้วยสุขภาพของผมในตอนนี้ผมน่าจะยังประคองตัวไปได้อีกสัก10 หรือ 20 ปีซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นหากคุณหวังจะกอบโกยอะไรผ่านทางสื่อร้านผมเกรงว่านั่นคงไม่ใช่สิ่งที่ทำสำเร็จได้ในวัน2 วันหรอกครับ ตอนนี้ ท่านประธานเว้ย คุณเข้าใจผิดไปแล้ว เราทุกคนต่างก็เป็นพ่อแม่คนและย่อมต้องคำนึงถึงลูกหลานเป็นธรรมดาและนี่คือโยทิวใช่ไหมใช่ครับใช่ เด็กคนนี้ เขาเป็นคนซื่อสัตย์มาตั้งแต่เด็ก ถึงตอนนี้ เขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน น่ากังวลจริง ผมรู้นิสัยของทงดีหากปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปก็คงไม่ส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ของพวกคุณเช่นกันและผมก็ไม่อยากเห็นสองตระกูลต้องมาพิจัยกันเพราะฉะนั้น
ผมจึงเตรียมทางออกไว้ให้ผู้คุณท่านประธานสิ่งนี้คือสัญญาจ้างงานตราบใดที่คุณตกลงผมก็จะยื่นข้อเสนอนี้ให้กับเหยาจูมันเป็นเทียนน้ำใจจากผู้ใหญ่คนหนึ่งเงินเดือนรายปี6 ล้าน ดูเด็กคนนี้สิ ท่านประธานเว้ย คุณ พูดจริงหรือครับ เงินเดือนรายปี6 ล้านสัญญาจ้าง10 ปีเป็นละอักษรชัดเจนแจ่มแจ้งทรัพย์สินของตระกูลไว้ทั้งหมดอยู่ในชื่อของผมพูดกันตามตรงหากวันหนึ่งพวกเขาเกิดแตกหักกันคุณก็จะไม่ได้อะไรเลย ใช่ ท่านประธานเว้ยพูดถูกแล้ว The Down film then. was translated and การที่ narrated คุณอยาก by ได้ค่า M สินสอด Media. เพิ่มขึ้นอีกนิดคือเป็นหลักประกันผมเข้าใจดีครับแต่นี่ต่อออกไปไม่ว่าในอนาคตชีวิตแต่งงานของพวกเขาจะเป็นอย่างไรตราบใดที่คุณเซ็นสัญญาก็คือสัญญาจะไม่ได้รับผลกระทบใดๆทั้งสิ้นพวกคุณทุกคนก็แค่ต้องการความอุ่นใจใช่ไหมล่ะ แน่นอน ผมแค่เกรงว่าเด็กคนนี้จะรับมือไม่ไหว ในเมื่อเรากลายเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วตอนนี้เราก็คือครอบครัวใหญ่เดียวกันโยจูผมยอมต้องหาคนคอยดูแลเขาอยู่แล้วในเครือบริษัทไว้มีบริษัทอยู่มากมายยังไงก็ต้องมีสักแห่งที่เหมาะกับเขาเรื่องนั้นคุณไม่ต้องกังวลแน่นอนว่าการตัดสินใจเป็นสิทธิ์ของคุณผมจะไม่บังคับคุณท่านประธานเว้ยเสร็จเลยเราจะเซ็นครับเชิญนั่งก่อนครับคนระดับคุณจะมาหลอกพวกเราได้ยังไงกันใช่ไหมใช่ไหมล่ะ ใช่ถูกต้องเลย ใช้ปากกานี้เซ็นในเมื่อตกลงกันเรียบร้อยแล้วเรื่องของมัน ท่านประธานเว้ย ในเมื่อคุณอุตส่าห์ทำให้พวกเราถึงขนาดนี้ ค่าสินสอด พวกเราไม่ต้องการหรอกครับ นั่นสิเราไม่ต้องการหรอกธรรมเนียมปฏิบัติเหล่านี้สิ่งใดที่ควรทำก็ยังต้องทำต่อไปนั้นทำตามนี้เถอะส่วนเรื่องค่าสินสอดไม่ว่าคุณนูลิงจะได้เท่าไหร่ก็เอาตามนั้นเลยในฐานะพ่อแม่เราไม่ควรทำให้เด็กๆต้องลำบากใจ เอาเถอะ เราจะฟังทางญาติผู้ใหญ่ เราจะฟังทางญาติผู้ใหญ่ ใช่แล้วขอบคุณครับท่านประธานเว้ยคุณหวังยินดีต้อนรับค่ะเชิญเข้าในเลยค่ะเชิญเข้าในเลยพ่อครับพ่อดูภูมิฐานมากในชุดนี้ยินดีด้วยครับท่านประธานแล้วพวกคุณ2 คนจะแต่งกันเมื่อไหร่ล่ะ ยินดีด้วย ยินดีด้วย เอาเวลายินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับเชิญด้านในเลยครับ พี่ห้าช่วยผมย้ายอันนั้นไปไว้ตรงนู้นทีตรงนู้นยังขาดอยู่อีกอันหนึ่งครับขอบคุณที่เหนื่อยหน่อยนะครับ ไม่เหลวนี่พ่อหนุ่มอย่าตื่นเต้นไป คุณกับมานโถวางแผนจาก เร็วๆเข้าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านครับแสงไฟส่องสว่างให้คุณและผมพร้อมดับประดับประดาเราทั้งคู่ยินดีต้อนรับสู่นาเลมันของคุณเวทิงร้านและคุณดูลินขอเชิญทุกท่านพบ The มือต้อน film รับ was ตัวเอก translated ของงานในวันนี้คุณ and เวทิงร้านครับ narrated by M Media. เขากล่าวกันว่าความรักนั้นในโลกกว้างใหญ่ใบนี้คือการตามหาคู่แท้ที่หายไปของคุณวันนี้ให้สัญญาที่พัดทับมานานกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งขอเชิญทุกท่านพบกับนางเอกของงานในวันนี้คุณโนลินครับช่วงเวลานี้คือคำมั่นสัญญาคือคำมั่นและคือคำสาบานที่จะอยู่เคียงคู่จนวันตาย ก่อนจะเจอคุณ ชีวิตของผม ก็เหมือนรถม้าที่ไร้ทิศทาง อิสระทว่าไร้จุดหมาย เป็นคุณ ที่มอบเป้าหมายให้ผม และมอบแรงผลักดัน ให้ผมเข้าใจความหมายของชีวิต
นับจากวันนี้ไป ตลอดทุกฤดูกาลที่ผันเปลี่ยน และการเวลาที่ล่วงเลย คุณจะร่วมเดินทางไปกับผมได้ไหม ทั้งคู่จะส่งแหวนให้แกกันนะบัดนี้ มันช่างสว่างไสวเป็นประกาย แถมยังเม็ดใหญ่ขนาดนี้ แม้คะแนนราคาเท่าไหร่คะ สมบัติชาติต่อ ได้ยินว่าราคาตั้งกว่า10 ล้าน เราถูกหวยรางวัลใหญ่เข้าแล้วลูก เดี๋ยวแม่จะซื้อให้ลูกสักวงนะ ปิ้งร้าน พ่อ ผมขอแนะนำให้คุณดูจะนี่คือคุณลุงแดงที่ผมเคยเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับคุณเดง ธุรกิจของคุณลุงแดงที่ออสเตรเลียยอดเยี่ยมมากจริงๆท่านได้ยินว่าคุณกำลังจะแต่งงานเลยตั้งใจบินกลับมาเพื่อร่วมงานนี้โดยเฉพาะ ขอบคุณครับคุณเดง คุณเบ้ผมได้ยินมานานแล้วว่าลูกชายของคุณทันชละและมีความสามารถแถมยังเก่งคาริกด้วย วันนี้ได้มาเห็นกับตาเขาดูสมบูรณ์แบบจริง คุณเดงครับ คนที่คุณพูดถึงคือพี่ชายของผม ผมเป็นเพียง น้องชายที่ไม่เอาไหนคนหนึ่งเท่านั้น ตระกูลไวทุ่มแม่อันจริง ๆ นี่ราคาไม่ถูกเลยใช่ไหม ไม่ใช่แค่เสื้อผ้า แม้แต่ของหวานและ เครื่องดื่ม ทั้งหมดล้วนเป็นของดีที่สุด เป็นอย่างไรบ้าง ถูกปากคุณไหม อะไรที่กินได้ ฉันลองกินไปหมดแล้ว ฉันกินไม่ไหวแล้ว The film was ฉันคิด translated ว่า and ถ้าวันห narrated นึ่ง by ฉัน M ได้มัน Media. ฉันก็อยากจัดงานแบบนี้บ้าง ไม่อย่างนั้นจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร นั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าเงินเดือนของเขา จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายไหม หยุดนะ ๆ คุณเด่งผมได้ยินมาว่า ตอนนี้คุณกำลังเจรจาเรื่องไปนตัวแทนแบรนด์สินค้าหลายแห่งเป็นอย่างไรบ้างครับ พอจะช่วยเอื้อเฟื้อให้กับคนดูหลังบ้านได้ไหมครับ คุณพูดแบบนี้ ผมจะปฏิเสธได้อย่างไรล่ะ คนรุ่นใหม่มีอนาคตที่สดใสอยู่แล้ว เอาไว้วันหลังหาเวลาว่างเราสองคนมานั่งคุยกันสักหน่อย เห็นแก่ความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนกันมานานหลายสิบปีกับพ่อของคุณดินธุรกิจนั้น ผมจะดึงคุณเข้ามาร่วมด้วยอย่างแน่นอน ปิ้งร้าน ขอบคุณครับคุณเดง ถ้าอย่างนั้นผมจะนัดกับเลขานุการของคุณในภายหลังนะครับ เด็กคนนี้ยังเด็กนะในอนาคตผมคงต้องขอให้คุณช่วยชี้แนะด้วยเรื่องนั้นจัดการได้ไงครับไหนมา คุณคิดว่าพวกเขากำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่ ดูคุณจะไม่มีความสุขเลยนะ ผมไม่ได้ วันนี้ผมค่อนข้างอารมณ์ดีทีเดียวครับ คุณสัญญากับผมแล้วว่าจะไม่โกหก ลืมไปแล้วหรืออย่างไร ผมไม่ได้ทำจริง นานแค่ไหนแล้วที่คุณไม่ได้วาดรูป ๆ นานแค่ไหนแล้ว ผมเองก็จำไม่ได้เหมือนกัน ไหลใช้ ดูนั่นสิเร็วเข้า ไหลใช้กำลังหลับอยู่ ท่านประธานนี่คือรายงานทางการเงินและบันทึกการประชุมของไตรมาสล่าสุด พนักงานใหม่คนนั้น ผมจะเริ่มไปครับ นี่คือท่านประธานครับ ท่านประธานครับนี่คือรายงานทางการเงินและบัน The ทึกการ film ประชุม was ของไตรมาสล่าสุด translated and ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ narrated by M เดี๋ยวผมค่อยไป Media. ดู ได้ คุณหลิวและทีมงานกำลังทำงานได้ดี ดูเหมือนว่าพ่อจะเลือกคนไม่ผิดนะครับ นั่นเป็นเรื่องที่รู้อยู่แล้ว อย่างไรเสียเขาก็เป็นผู้จัดการมืออาชีพ แต่พ่อบอกว่า ถึงคุณจะไม่ต้องเข้าออฟฟิศทุกวัน แต่ก็ยังต้องคอยกำกับดูแลบัญชีอยู่ดี เรื่องนั้นไม่ต้องพูดถึงเลย พ่อแม่ของคุณ ช่วงนี้ไม่ได้ติดต่อมาเลยหรือ ไม่ครับ แม้แต่น้องชายก็ยังไม่โทรหาผมเลย พ่อไม่คิดว่ามันแปลกหรือครับ คงไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรอกใช่ไหม มันจะมีอะไรเกิดขึ้นได้ล่ะ
เขาแค่กำลังก้าวหน้าในงาน ในที่สุดก็เริ่มทำตัวเป็นผู้ใหญ่เสียที ฉันว่าคุณพูดถูก ได้ยินมาว่าตอนนี้ตำแหน่งของคุณสูงมาก ผมไม่รู้จะเรียกมันว่าก้าวหน้าได้ไหม แค่อย่าไปสร้างปัญหาให้พ่อก็พอแล้ว ฮัลโหลเหยาจู ตอนนี้ลูกเป็นยังไงบ้าง พื้นที่รกร้างในแอฟริกา แม่ช่วยผมด้วย ผมฟังไม่รู้เรื่องเลยว่าคนพวกนี้พูดอะไรกัน แม่ผมไม่ทำแล้ว หาคนมาช่วยผมที ไม่ต้องกลัวนะลูกรัก แม่กำลังหาทางอยู่ตอนนี้ แม่ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลลูกแม่ต้องหาคนมาช่วยผมให้ได้นะ สัญญาณหายไปแล้ว แกเอาตัวลูกชายฉันไปไว้ที่ไหน ปล่อยตัวเขาแล้วพาเขากลับมาเดี๋ยวนี้ ต้องขออภัยด้วยครับ คุณนายฮาวาคุณอวัยโจเป็นผู้รับผิดชอบละของโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ในแอฟริกาของเครือบริษัทเราตามสัญญาฉบับนี้เขาต้องลงไปกำกับดูแลโครงการด้วยตัวเองจนกว่าจะเสร็จสิ้นคาดการณ์ว่ายังเหลือเวลาอีก9 ปี9 ปีนั้นหรือเราไม่ทำกันแล้วลูกฉันก็ไม่ทำแล้วเหมือนกันพาตัวลูกฉันกลับมาเดี๋ยวนี้ The film was translated เรื่อง and มันเป็นแบบนี้ครับ narrated by คุณ M หัว Media. มิลจากคนวอยาวจูดิสันสัญญาจ้างงานระยะเวลา10 ปีเอาไว้หากมีการผิดสัญญาในระหว่างที่เขายังดำรงตำแหน่งอย่างเช่นการละเลยต่อหน้าที่จนนำไปสู่ความเสียหายของโครงการบริษัทยังมีนัยสำคัญเราจะเรียกคืนเงินเดือนทั้งหมดที่จ่ายไปแล้วและเราจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายสำหรับความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับโครงการเราหวังว่าพวกคุณทั้งสองจะรับทราบและให้ความเข้าใจกับเราด้วยเอาอีกเรื่องหนึ่งขอเตือนไว้ก่อนนะครับในเวลานี้ของปีหน้าเขาความกรุณาคุณพ่อและคุณหัวช่วยอยู่ประจำที่พักอาศัยด้วยมิฉะนั้นคุณอาจจะพลาดการโทรศัพท์ประจำปีกับคุณวัยยาวชูได้แล้วพบกันใหม่ในปีหน้าครับ